วัสดีทุกท่านครับกลับมาพบกับคลิปนะหนุ่ยคุยขยะในคลิปนี้เป็นแกลลอนน้ำดื่มนะครับผมเป็นแกลลอนพลาสติก6 ลิตรนะครับผมจะนำมาทำเป็นของใช้ในบ้านกันนะครับโอเคครับติดตามชมกันนะครับจากแกลลอน6 ลิตรครับผม